ค้กช็อกโกแลตครันชี่สูตรเค้กที่กำลังเป็นกระแสเค้กช็อกโกแลตเข้มข้นกรุบกรอบด้วยเฟอร์ตินเคลือบช็อกโกแลตสูตรเค้กง่ายๆทำไม่ยากแถมอร่อยด้วยใครชอบทานเค้กช็อกโกแลตบอกเลยว่าเมนูนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดไปดูวิธีทำกันเลยค่ะตัวเนื้อเค้กจะใช้สูตรชิฟฟ่อนช็อกโกแลตก่อนอื่นเราก็มาทำการแยกไข่ก่อนสูตรนี้จะใช้ไข่ไก่เบอร์2จำนวน3ฟองแยกไข่แดงและไข่ขาวออกจากกันแยกไข่เสร็จแล้วเราก็มาทำส่วนผสมของไข่แดงกันก่อนใส่น้ำตาลทรายและเกลือลงไปตามด้วยนมสดและน้ำมันรำข้าวเพื่อนๆจะใช้เป็นน้ำมันคาโนล่าหรือน้ำมันพืชก็ได้จะใส่กลิ่นวานิลลาหรือไม่ใส่ก็ได้จากนั้นใช้ตะกร้อมือคนส่วนผสมให้เข้ากันต่อไปเราก็จะใส่แป้งเค้กผงโกโก้และเบกกิ้งโซดาร่อนส่วนผสมทั้ง3อย่างลงไปจากนั้นใช้ตะกร้อมือคนส่วนผสมให้เข้ากันด้วยความเร็วคนให้เข้ากันจนไม่เหลือเม็ดแป้งเสร็จแล้วเราจะพักส่วนผสมนี้ไว้ก่อนต่อไปก็มาตีไข่ขาวเปิดสปีดความเร็วกลางตีไข่ขาวจนขึ้นฟองหยาบเล็กน้อยจากนั้นใส่ครีมออฟทาทาลงไปถ้าไม่มีสามารถใช้น้ำมะนาวได้เสร็จแล้วก็ทยอยใส่น้ำตาลทรายลงไปจากแบ่งใส่3ครั้งแต่ละครั้งก็ให้ห่างกันประมาณ 10-15 วินาทีเมื่อใส่น้ำตาลทรายหมดแล้วก็ให้เราตีไข่ขาวต่อด้วยสปีดความเร็วกลางเหมือนเดิมตีจนกระทั่งไข่ขาวมีลักษณะเป็นสีขาวนวลเป็นริบบอนตั้งยอดปานกลางปลายงองุ้มเสร็จแล้วก็ตีต่อด้วยความเร็วต่ำอีก30วินาทีเพื่อเป็นการตัดอากาศนำไข่ขาวที่ตีได้ไปผสมกับส่วนผสมของไข่แดงที่เราทำไว้จากนั้นให้เราคนตะล่อมด้วยความเบามือแจ็คจะนำมาแบ่งใส่ผสม3ครั้งแต่ละครั้งก็อย่าลืมคนตะล่อมด้วยความเบามือแต่ก็ต้องทำด้วยความเร็วหากคนตะล่อมนานอาจเป็นสาเหตุทำให้เค้กของเรายุบไม่นุ่มฟูได้เมื่อเราคนตะล่อมส่วนผสมจนเข้ากันดีแล้วต่อไปเราก็นำมาใส่ถ้วยวันนี้เราจะใส่ถ้วยฟอยล์เบอร์4032แต่ละถ้วยจะใส่ที่น้ำหนักประมาณ65กรัมสูตรนี้จะทำออกมาได้ทั้งหมด6ถ้วยพอดีตักจนครบทุกถ้วยแล้วก็นำมาวางเรียงในถาดแล้วก็นำเข้าอบก่อนอบอย่าลืมเคาะเบาๆเพื่อไล่อากาศด้วยเสร็จแล้วก็นำเข้าอบเลยแจ็คอบที่อุณหภูมิ160องศาใช้ไฟบนล่างไม่เปิดพัดลมใช้เวลาประมาณ 15-18 นาทีเมื่อครบเวลาก็นำเค้กออกจากเตากระแทกพิมพ์เบาๆให้เค้กเซ็ตตัวแล้วก็พักเขาไว้ให้เย็นระหว่างนี้เราก็ไปทำซอสช็อกโกแลตกันค่ะใส่น้ำตาลทรายและผงโกโก้ตามด้วยแป้งข้าวโพดลงไปเสร็จแล้วคนให้เข้ากันแล้วก็ใส่นมข้นจืดลงไปถ้าไม่มีสามารถใช้นมสดแทนได้คนส่วนผสมให้เข้ากันเมื่อคนจนเข้ากันดีจะใส่น้ำเปล่าลงไปจากนั้นก็เปิดไฟค่ะเปิดไฟกลางแล้วก็คนไปเรื่อยๆคนไปเรื่อยๆจนกระทั่งส่วนผสมข้นเดือดเมื่อข้นเดือดจนเป็นริ้วตะกร้อแล้วจะปิดไฟเลยค่ะแล้วก็ใส่เนยตามด้วยดาร์กช็อกโกแลตจากใช้เป็นดาร์กช็อกโกแลตคอมเพลด์ค่ะจากนั้นคนเนยและดาร์กช็อกโกแลตให้ละลายขั้นตอนนี้จะปิดเตาไปแล้วนะคะแต่ยังใช้ความร้อนจากเตาที่ยังมีอยู่เมื่อเนยกับช็อกโกแลตละลายแล้วแจ็คยกลงจากเตาแล้วก็มาคนต่อจนกระทั่งซอสช็อกโกแลตอุ่นจากนั้นให้นำไปราดบนเค้กราดตอนที่ซอสช็อกโกแลตยังอุ่นจะช่วยให้เกลี่ยง่ายขึ้นแล้วก็สวยงามทำแบบนี้จนครบทุกถ้วยเลยค่ะเสร็จแล้วพักให้เขาเซตตัวไว้ประมาณ 10-15 นาทีระหว่างนี้เราก็ไปทำเฟยตินเคลือบช็อกโกแลตนำดาร์กช็อกโกแลตและเนยไปตั้งไฟอ่อนหรือจะนำไปอุ่นในไมโครเวฟก็ได้แจ็คนำมาตั้งไฟด้วยไฟอ่อนคนไปเรื่อยๆจนกระทั่งดาร์กช็อกโกแลตและเนยละลายจากนั้นปิดเตาเราก็ใส่เฟยตินลงไปเลยค่ะคนคลุกเคล้าเฟยตินและช็อกโกแลตให้เข้ากันให้ทั่วถึงเสร็จแล้วเราก็จะนำไปตักใส่ถ้วยเค้กที่เราทำไว้ตักใส่ลงไปตรงกลางแล้วก็เกลี่ยให้ทั่วอย่าให้เกินขอบเพราะเราจะต้องปิดฝาแจ็คทำใส่ถ้วยฟอยล์แบบนี้เพื่อจะเป็นไอเดียให้เพื่อนๆทำไปทำขายกันนะคะหากไม่ทำใส่ถ้วยฟอยล์จะใส่ถาดสี่เหลี่ยมก็ได้ประมาณ 8-10 นิ้วหลังจากใส่เฟยตินลงไปแล้วจะพักไว้ให้เฟยตินเขาแข็งเล็กน้อยแล้วเขาก็จะกรุบกรอบขึ้น
ก็จะได้เค้กช็อกโกแลตครันชี่ที่กรุบกรอบเข้มข้นด้วยช็อกโกแลตเป็นสูตรเค้กอีกอย่างหนึ่งที่อร่อยแล้วก็ทำง่ายมากๆใครที่ชอบเค้กช็อกโกแลตต้องไม่พลาดเมนูนี้นะคะถ้วยฟอยล์เบอร์ 4032 นี้เขาจะมีฝามาให้ด้วยสามารถปิดได้สนิทปิดฝาแล้วก็แปะสติกเกอร์น่ารักลงไปแค่นี้ก็พร้อมขายแล้วค่ะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมลองทำกันดูนะคะได้ผลยังไงก็มาคอมเมนต์คุยกันสำหรับคลิปนี้จะต้องลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ